ก่อนหน้านี้พรีวิวให้ชมกันแล้วครับกับ New MG IM5 Premium Sedan ที่หลากหลายคนรอคอยน้องนัดได้พรีวิวให้ดูภายนอกภายในของรถยนต์คันนี้เป็นอย่างไรและพวกเราได้เห็นการเปิดราคาอย่างเป็นทางการกันไปแล้วนะครับที่งาน Motor Show 2026 ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมราคาแรงจังเทียบกับอีกเจ้าหนึ่งเล่น 1.1 แต่อันนี้ราคาเต็ม 1.5 เลยเหรอโอ้โหทำไมขายแพงจังเอาอย่างนี้คุณผู้ชมคือต้องบอกว่ามันมวยคนละชั้นถ้าเรามองแต่เรื่องราคาอย่างเดียวมันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันสักนิดนึงก่อนที่จะพูดถึงประสบการณ์การขับขี่เพราะว่าพาร์ทเนี้ยเราจะเน้นเรื่องของการขับขี่เป็นหลักเพราะว่าผมได้ยืมรถจากทางศูนย์ MG นะฮะ MG แม่โจ้ของจังหวัดเชียงใหม่เนาะเขาก็ให้พวกเราได้ยืมมาก็ไม่นานครับประมาณสักครึ่งวันก็จะมาบอกเล่าให้กันได้ฟังก่อนอื่นเนี่ยอยากเล่าเกี่ยวกับเรื่องของแบรนดิ้งกันก่อนคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิ่งรู้จัก IM เพิ่งได้ยินชื่อเขาอาจจะเพราะเริ่มสนใจเรื่องของซีดานอะไรประมาณนี้แต่ว่า MG IM6 ก่อนหน้านี้เขาขายในบ้านเราแล้วนะฮะซึ่งตั้งแต่ปีก่อนละที่ผมรีวิวให้ทุกคนได้ฟังคือแบรนด์ MG ที่ขายในบ้านเราเนาะจริงๆเขาอยู่ในเครือเดียวกับแซกแหละคือเขาเป็นลูกของแซกมอเตอร์เหมือนกันนะรวมถึงทางฝั่งของ IM Motor ด้วยเขาทำรถเนี่ยแยกกัน2บริษัทนะมัน MG ไม่ได้ทำรถคันนี้ MG ไม่ใช่ผู้ผลิตรถยนต์คันนี้คนที่ผลิตรถยนต์คันนี้จริงๆคือ IM Motor ครับ IM Motor เป็นการรวมตัวกันของแซกกรุ๊ปของ Alibaba นะฮะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเวลาที่เรามองรถยนต์คันนี้กับรถยนต์ MG ทั่วไปอย่างเช่นพวก MG4 หรือว่า MGS5 หรือหลายๆคันพวกนี้ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาดีไซน์ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันที่ผมบอกว่าคันนี้ทำไมถึงมีความโดดเด่นถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับอีกคันหนึ่งที่บอกว่าราคา 1.1 ล้านจากฝั่งของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับมันเหนือกว่าในหลายจุดยกตัวอย่างเช่นคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยี800 โวลต์นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของทาง IM Motor ที่เขามีตั้งแต่ IM6 แล้วช่วงล่างเป็น Digital AI Chassis หมายความว่าอย่างไรตัวระบบแชสซีหรือว่าตัวควบคุมของเอาง่ายมันโครงรถแล้วกันหัวสมองกลไกในการขับขี่ก็ควบคุมด้วยระบบดิจิตอลมีอะไรบ้างที่โดดเด่น1แหละยกตัวอย่างเช่นคันนี้ครับสามารถเลี้ยวแบบ4ล้อได้นะฮะเลี้ยวล้อหน้า2ล้อหน้านั่นปกติทุกคันทำได้แต่เลี้ยวล้อหลังครับคันนี้มีให้นะฮะซึ่งมันมีไม่กี่คันที่สามารถเลี้ยวล้อหลังได้ M6 มี IM5 ก็มีของผม X9 มีแต่คุณจะเห็นในรถเหล่านั้นในราคาหลัก2ล้านขึ้นไปถึงจะเห็นนะฮะถ้าเป็นฝั่ง BMW ก็เป็น iX เนาะถึงจะมีฟีเจอร์เหล่านั้นให้คันนี้ IM5 มีให้คันนี้มี Grab Mode ด้วยคืออะไรเดินเฉียงก็ได้เอาไว้ใช้กรณีที่แบบว่าสมมุติเราเลี้ยวเข้าไปแบบชิดรถคันอื่นอุ๊ยเฉียวจะเฉียวละเดินหน้าต่อขูดแน่นอนมันก็เฉียงออกไปได้มีระบบออโต้พาร์กิ้งให้ครับคุณจะทำการจอดรถจะเข้าซองจะอะไรเงี้ยมีให้มีเรนนี่ไนท์โหมดมีเพทโหมดมีแนปโหมดคือหลากหลายอย่างในรถยนต์ไฟฟ้าที่เขามีซึ่งคันนี้มีให้และระบบช่วยการขับขี่นะครับนอกจากเป็น Adaptive Cruise Control ที่แบบขับตามคันหน้าการรักษาให้อยู่ในเลนแล้วก็จะมีพวกระบบ Pilot ให้ด้วยนะเวลาที่เราจะขับสมมติเนี่ยเราขับแบบเนี้ยผมก็กด2ครั้งที่ก้านเกียร์ของเขาเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาขับนะฮะเขาก็จะรักษาความเร็วพร้อมกับบังคับให้เราอยู่ในเลนด้วยหลายๆคนอาจจะเรียกฟีเจอร์นี้ว่า Auto Steering หรือ LCC Lane Centering นะครับหรือ Intelligent Cruise Control ก็ว่าไปแล้วแต่เจ้าไหนจะทำนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีมาให้เดี๋ยวผมพาดูก่อนว่าความเนียนของเขาเป็นอย่างไรนี่คือเป็นแค่1ฟังก์ชันหรือว่าเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในคันนี้นะคือฝั่งของ IM Motor เนี่ยยัดฟังก์ชันพวกนี้มาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับคือเป็นอันดับต้นๆแล้วกันในแง่ของเทคโนโลยียานยนต์ที่เขามีมาให้นะอันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าเขามีความโดดเด่นอย่างไรคราวนี้มาพูดถึงเรื่องพละกำลังบ้างล่ะขอเริ่มที่พละกำลังคันนี้เนี่ยมาพร้อมพละกำลัง1มอเตอร์นะฮะจริงๆ IM6 เขา
รุ่นพี่ของเขานะมีตัว performance มาด้วยที่เป็น2มอเตอร์แต่คันนี้เอามอเตอร์เดียวมาขายเท่านั้นเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับก็มีโหมดให้เราได้เลือกใช้นะครับการตั้งค่าอะไรต่างๆคล้ายๆเหมือน IM6 เลยเราเข้ามาในโหมดการขับขี่แล้วก็เลือกได้ว่าคุณจะเลือกแบบ Eco ไหมสปอร์ตไหมหรือว่าสบายหรือว่ากำหนดเองก็เลือกได้นะครับโอ้โหถ้าแบบสปอร์ตนะคุณกดที่ปื๊ดนี้เลยคือรถประมาณ400แรงม้านี่ก็คือมันแรงมากๆมันเกินพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้วแหละแค่200ม้านี่ก็เกินพอละเนี่ยกดปุ๊บกระโดดกดปุ๊บกระโดดเนี่ยฮะประมาณนี้อันนี้คือผมกดโหมดสปอร์ตให้ทุกคนได้ดูนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทดสอบความเร็วอะไรมากมายหรอกท็อปสปีดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก200นะครับก็ถือว่าเกินพอสำหรับการใช้งาน daily user ทั่วไปแล้วเวลาที่เราจะแซงจะอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีการควบคุมตัวรถด้านหน้าที่เป็นช่วงล่างแบบ Double Wishbone ก็คล้ายตัวไหนบ้างคล้ายๆกับ Tesla ครับ Tesla ทุกรุ่นนะที่เขาให้มาปีกนกแบบคู่ครับปีกนกแบบคู่ด้านหน้าเนี่ยมันดีตรงที่คือล้อหนึ่งต่ำล้อหนึ่งอาจจะสูงก็ได้ในสภาพถนนที่มันไม่เท่ากันมันทำให้การยึดเกาะถนนทำได้ดีครับช่วงล่างด้านหลังเป็นมัลติลิงก์แล้วก็ล้อของเขาให้มาหน้าสัมผัสด้านหน้ามัน245เนาะหน้าสัมผัสของยางด้านหลังเป็น275และให้ยาง Pirelli ด้วยนะคุณผู้ชม Pirelli P0 นะครับไม่ใช่ของถูกนะอันนี้คือของดีเลยนะครับช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนเนี่ยทำให้คุณเวลาถ้าสมมติคุณจะเข้าโค้งนะเดี๋ยวผมลองพาสัก110ดูดิประมาณนี้นะสัก100แล้วกันครับ100ประมาณนี้ลองดูซิ100เนี่ยเข้าโค้งเนี่ยสบายชิวๆเลย110ด้วยเนี่ยจึ๊บทางเส้นนี้นะครับทางของดอยสะเก็ดมุ่งสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคือบอกเลยการขับเข้าโค้งแล้วก็การเกาะถนนเนี่ยถือว่าทำได้แบบนิ่มๆนวลๆสบายๆเลยนะแล้วผมว่าช่วงล่างของเขาเซตแบบสไตล์คอมฟอร์ตนะครับแล้วพอพูดถึงเรื่องเบรกครับระบบเบรกครับจาก Continental นะฮะแคลิเปอร์เบรกด้านหน้า4พอร์ตนะด้านหลังเนี่ยเป็นพอร์ตเดียวทำให้คุณควบคุมตัวรถเนี่ยตัวนี้น้ำหนักตัวของเขาเนี่ยไม่น้อยนะเพราะว่าเขาให้แบตเตอรี่มาถึง100กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะแบตใหญ่นะบอกเลยแบตใหญ่มากๆจึงสามารถทำระยะทางสูงสุดได้ถึง860กิโลเมตร NEDC NEDC คนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก800กว่าเนี่ยแต่บอกเลยว่ามันเพียงพอวันนี้ที่เราขับมาเนี่ยตอนนี้ผมเทสมาแล้ว106กิโลเมตรนะครับก็อัตราการบริโภคของเขานะครับอยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรซึ่งถือว่าประทับใจไหมสำหรับผมนะรถยนต์1แหละเป็นซีดาน2คันใหญ่ถือว่าไม่ได้มากเกินไปและไม่ได้น้อยจนเกินไปคือเราต้องดูเรื่องของพละกำลังเรื่องของตัวบอดี้รถอย่างที่บอกความยาวของเขาเนี่ย 4.9 เมตรกว่านะครับความกว้าง 1,900 กว่าความสูง 1,400 กว่าฐานล้อ 2,950 เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการกินพลังงานที่อยู่ในระดับที่น่าพอใจถ้าหากว่าเราขับได้ไกลกว่านี้ผมเห็นบางคนนะในกลุ่มที่เขาได้รับรถไปแล้วเนี่ยเห็นกินอยู่ประมาณสัก13 14 15เองแล้วเราเนี่ยผมถือว่ารับได้นะคือไม่เหมือนตอนที่เราขับ IM6 ตอนนั้นหรือว่าตอนนั้นเพราะว่าเราขับเร็วแรงแล้วก็ตัวนั้นเป็น Dual Motor ได้มั้งมันก็เลยปาไประดับประมาณ20อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันเป็น Rear Wheel Drive อย่างเดียวเป็น Single Motor ก็เลยทำให้เรื่องของการประหยัดพลังงานทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าคุณแบบขับสัก110 120ผมว่าอาจจะเห็นตัวเลขนี่แหละ16 17แต่ก็จะทดแทนกันมาด้วยการชาร์จเร็วเพราะว่าเขารองรับการชาร์จ DC ถึง396กิโลวัตต์ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะต้องบอกว่าเยอะระดับต้นๆเลยแล้วกันคือถ้าสมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยที่ในประเทศไทยคันที่ขายในไทยสูงสุดก็น่าจะเป็นฝั่งของ X เผิงแหละ X เสียง X9 ตัวใหม่500กว่าแล้วก็จะมีพวกฝั่งของ Seeker ด้วยนะครับแล้วก็ X เผิงตัว G6 ก็มาระดับ400 X เผิงของผม X9 ก็ประมาณ300กว่าคันนี้ก็300ไปปลายเกือบ400ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะฮะ AC 11กิโลวัตต์ซึ่งก็ถือว่ากลางๆครับถือว่าอยู่ในมาตรฐานทั่วไปสำหรับรถยนต์พรีเมียมที่ให้มา11กิโลวัตต์แต่ว่าบางแบรนด์เขาอาจจะกระโดดไป22นะส่วนฝั่งของ V2L ให้มา 6.6 ผมว่าก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การเก็บเสียงครับตอนนี้เราขับอยู่ที่ความเร็วสักประมาณ90เนาะเป็นถนนลาดยางนะครับตัวนี้กระจกนะฮะเดี๋ยวผมขอลดลงนิดนึง
สัมผัสให้ดูปึ๊บนี่อะคูสติกนะ2ชั้นนะครับ2ชั้นเดี๋ยวผมลองเปิดดูถ้าสมมติผมขับสักประมาณ95ครับ108ละประมาณสัก60ต้นครับ61 62 63อันนี้คือความเร็วประมาณสัก90ปลายๆถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าการเก็บเสียงทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะฮะคันนี้มาพร้อมหลังคากระจกพาโนรามิกกลาสรูฟแผ่นค่อนข้างใหญ่ไม่มีม่านไฟฟ้ามาให้นะครับก็จะเป็นเปิดโล่งเลยคล้ายๆฝั่งของ IM6 นั่นแหละซึ่งก็มีการเคลือบสารกัน UV กันความร้อนมาให้ระดับหนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยว่าในบ้านเราหน้าร้อนแบบนี้นะครับก็แนะนำนะฮะยังไงก็ไม่ไหวแนะนำให้ติดฟิล์มก่อนอย่างแรกถ้าฟิล์มพวกกันความร้อนคุณจะติดข้างนอกก็ได้หรือว่าคุณจะติดข้างในก็ได้แล้วแต่นะก็ไปสอบถามเซลล์แล้วกันนะครับว่ายังไงแต่ส่วนใหญ่ครับเขาก็ติดภายในกันนะครับอย่างเช่นคันไหนที่มีเคลือบซิลเวอร์บางเจ้าเขาก็ติดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ก็ไปสอบถามเซลล์แล้วกันแต่ถ้าใครกลัวติดข้างนอกก็ได้ที่มันเป็นแบบว่ากันความร้อนแล้วก็เสริมต่อมาตรงนี้เองเราก็ติดตั้งด้วยม่านของ Luxottica นะครับที่ดีไซน์มาตรงรุ่นสำหรับตัว IM5 คันนี้นะครับก็ทั้ง IM5 IM6 รองรับทั้งหมดเลยก็จะเข้ารูปตัวนี้ก็กันความร้อนได้ดีแล้วฟิล์มรถคันนี้เขาติดมาให้ด้วยนะแม้ว่าจะเป็นรถเทสจากศูนย์เขาก็ติดให้พวกเราด้วยแล้วตอนที่ผมเปิดแอร์23แล้วก็เปิดออโต้หนาวนะครับถือว่าแอร์ทำความเย็นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของหน้าจออะไรพวกเนี้ยอินโฟเทนเมนต์ต่างๆมันจะเหมือนกับทางฝั่งของ IM6 เลยนะแล้วก็การดีไซน์เนี่ยแทบจะเรียกว่าเอาจากของรุ่นพี่นั่นแหละมาใส่คือยังไม่ได้เป็นเจเนอเรชันใหม่ซึ่งเราอาจจะมีข่าวลือว่าเขาเป็นการแบบรีเฟรชใหม่แล้วก็จะมีแบบคล้ายๆการใส่หน้าจอขนาดใหญ่แต่ว่ารุ่นที่ขายในประเทศไทยนะตอนนี้ก็ยังเป็นดีไซน์แบบ IM6 ที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะครับนี่ก็จะได้หน้าจอตรงกลางตัวนี้นะครับที่บริเวณคอนโซลบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าจอยาวที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับอันนี้หลังจากที่ได้ลองขับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะประทับใจทั้งเรื่องของระบบช่วงล่างของคันนี้เรื่องเบรกเรื่องของ handling ต้องบอกเลยว่า IM ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมจัดอยู่ในกรุ๊ปของพรีเมียมคาร์สำหรับฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้านะเทียบเท่ากับระดับของนี่เลย Tesla นะครับ Tesla Model 3เนี่ยคุณเอาไปเทียบกับ Tesla Model 3 Long Range ก็ได้นะหรือว่า3 Performance นะครับตัวนี้อาจจะแรงไม่สู้3 Performance เพราะว่า3 Performance เขามี Dual Motorรุ่น Dual Motor ของรุ่นนี้อย่างที่บอกเขายังไม่มานะคุณก็เอาไปเปรียบเทียบกับ3 Long Range ก็ได้นะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของ Mercedes-Benz CLA นะครับตัวนั้นเป็น CLA 250 Plus with EQ Technology ซึ่งตัวนั้นเองก็จะสามารถวิ่งได้สักประมาณ800กว่ากิโลเมตรเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนั้นเป็นมาตรฐาน WLTP การกินพลังงานของคันนั้นอาจจะน้อยกว่าคันนี้อาจจะด้วยความที่รถคันนั้นเล็กกว่าส่วนซีดานพรีเมียมอีกก็จะเป็นทางฝั่งของ BMW แต่ว่า BMW พวก i5 นะครับราคามันก็จะโดดหน่อย i4 ก็นานแล้วนะครับต้องรอ i3 นะ i3 ตัว Neue Klasse ที่เปิดตัวในต่างประเทศแต่ว่ายังไม่เข้ามาที่ไทยนะครับส่วนซีดานอีกตัวนึงก็เป็นพรีเมียมอีกหน่อยก็เป็นฝั่งของ Volvo ES90 นะครับแต่ว่าถ้าในราคาร้านกลางๆแบบนี้นะครับหลายคนอาจจะถามแล้วไม่เปลี่ยน ไม่ไปกับ Mazda 6e ไม่นั่นเหรอคือ Mazda 6e ก็เป็นซีดานเหมือนกันนะครับแต่ผมว่ามันก็จะจัดอยู่ในคลาสอีกที่ผมจะให้ลงอีกอันนึงนะด้วยความที่อะไรเพราะว่า1แหละด้วยเทคโนโลยีทั้งเรื่องของแบตเตอรี่แบบ400โวลต์มาให้นะครับและด้วยความที่แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าแพลตฟอร์มที่ทาง Mazda 6e ใช้นั้นมันก็ใช้ร่วมกับทางเขาโคร่วมกันกับทางฝั่งของ Depol L07 หรือว่าทางฝั่งของฉางอันนะครับก็หลากหลายอย่างที่เอามาจากตรงนั้นนะครับแล้วมาทำตัวดีไซน์ภายนอกภายในใหม่นะครับแล้วก็ปรับจูนช่วงล่างให้เข้ากับสไตล์ของ Mazda นะครับแต่ว่าในแง่ของเทคโนโลยีจริงๆนะครับก็อาจจะยังไม่สู้ตัวนี้และยังความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะยังสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้หรือว่าไปสู้ทางฝั่งของ Tesla ไม่ได้นะครับดังนั้นผมก็เลยจัดตัวนั้นอยู่ในกลุ่มของแบบพวก Ora 07อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นซีดานเหมือนกันนะครับหรือว่า Depol L07
พวกนั้นนะครับก็จะอยู่อีกกวนหนึ่งนะฮะถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูเนี่ยพวก CLA อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละแต่โดยรวมคันนี้ผมว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างขับดีมากเลยนะครับช่วงล่างก็ดีเบรกก็ดีนะฮะคือมันน้อยอ่ะที่ใครจะให้แบบเบรก4 พอร์ตมาซึ่งรถไฟฟ้าจีนเท่าที่ผมจำได้ก็จะมีทางฝั่งของซิกเกอร์Zeekr 7X นะครับก็จะให้พวก4 พอร์ตมาด้วยฮุนไดแต่ต้องเป็นพวกซีรีส์ของ N เนี่ย Ioniq 5N เนี่ยก็ให้พวกเบรก4 พอร์ตมาแต่ส่วนใหญ่พวกนั้นไม่ให้ดังนั้นการขับขี่เวลาที่คุณขับมันก็เลยมีความมั่นใจทั้งเรื่องของคันเร่งแล้วก็เบรกแล้วก็ตัวแชสซีของเขาแล้วเวลาที่ผมขับตอนโรลลิ่งขึ้นไปเพื่อทำการเทสนะเข้าโค้งเนี่ยเข้าโค้งค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับแต่ว่าเวลาที่เข้าโค้งไปแล้วถ้าหากว่าเจอทางที่มันแบบเป็นแอ่งหน่อยมันอาจจะมีแบบเวลาที่เขาบัมป์ลงไปเนี่ยนุ่มสบายนะแต่เด้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องคอนโทรลตัวรถนิดนึงผมได้ถอนคันเร่งออกนะครับซึ่งถามว่ามันพลิกคว่ำง่ายไหมสำหรับตัวรถยนต์ไฟฟ้าผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากแหละด้วยความที่น้ำหนักของตัวรถมันเยอะแล้วแบตคันนี้มาพร้อมแบบแบตขนาดใหญ่อยู่ทีเดียวเหมือนกันนะแต่ว่าก็ด้วยความปลอดภัยนะฮะแต่ในการเข้าโค้งอื่นๆทั่วไปถ้าแบบทางเรียบๆทางสบายๆนะฮะหรือว่าการเบรกการหักหลบเนี่ยคันนี้ถือว่าทำ handling ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งคันครับที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่ชื่นชอบซีดานเอาง่ายๆน้องๆผมที่ออฟฟิศเป็นเจ้าของ Tesla Model 3 อยู่ได้ลองขับชอบไปนะเขารู้สึกแบบสิ่งที่มันได้มาอะไรเงี้ยก็ถือว่านะก็ต้องแลกกันคือ Tesla ก็เป็นรถไฟฟ้าในฝันหลายๆคนที่อยากจะได้สำหรับความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ถ้าหากว่าได้ลองสัมผัสแล้วได้ลองเป็นเจ้าของคันนั้นและมาได้ลองสัมผัสคันนี้คุณก็จะเห็นความแตกต่างว่า IM5 มันดีอย่างไรทั้งในแง่ของเรื่องของการออกแบบดีไซน์หลายๆคนมองว่ารถยนต์คันนี้มันค่อนข้างที่จะลงตัวและสิ่งที่เขาให้มายกตัวอย่างเช่นคันยาวๆแบบเนี้ย 4.9 เมตรความยาวของตัวรถ 4.9 เมตรกว่าๆด้วยแต่คุณสามารถเลี้ยววงเลี้ยวแคบๆได้รัศมีไม่เกิน5 เมตรเพราะว่าเขามีเลี้ยวล้อหลังมาช่วยด้วยทำให้การกลับรถการอะไรเงี้ยก็สบายนะครับส่วนที่ต้องพิจารณาอย่างหนึ่งต้องยอมรับว่ากระจกด้านหลังด้านท้ายของเขามันเล็กนิดเดียวนะครับเราอาจจะมองไม่ค่อยชัดแล้วยิ่งมีหัวหมอนของบริเวณเบาะตรงกลางโผล่ขึ้นมาด้วยดังนั้นเขาอาจจะต้องใช้ฟีเจอร์ที่แบบว่าคุณก็อาจจะต้องเลื่อนลูกกลิ้งด้านขวามือขึ้นเพื่อที่จะให้ตัวกล้องตัวนี้เขาสตรีมมิ่งมาให้คุณดูเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาเสริมมาให้ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ Apple CarPlay แล้วก็เอาจริงถ้าหากว่าพูดถึงระบบช่วยขับขี่ของ IM Motor ผมเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าผมไปเจออยู่ที่จีนมาแล้วและลองนั่งมาแล้ว IM Motor เองเขามีซอฟต์แวร์ของตัวเองแล้วสามารถทำให้คันนี้เป็นระบบขับอัตโนมัติได้นะครับขับ Autonomous Driving ก็คือพอยต์ไปเลยว่าคุณจะไปที่ไหนแล้วก็เขาก็จะพาคุณไปนะครับแต่ว่าในที่ประเทศไทยอาจจะยังใช้ไม่ได้นะแต่บอกก่อนว่าในเทคโนโลยีของ IM Motor เขาทำไปถึงขั้นนั้นแล้วนะเนี่ยพาผมไปจอดในช่องจอดอัตโนมัติที่เป็นช่องจอดรถประจำตัวที่อยู่ใต้ตึกซึ่งเขาก็จะมีการทำการ Memory Sync อะไรกันไว้นั่นแหละเพื่อได้ดูแผนที่นะแต่ว่าพอเรากดไปที่จอดตรงนั้นเขาก็วิ่งเข้าตึกไปเลยแล้วก็เข้าไปจอดเองได้นั่นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพทางด้านซอฟต์แวร์ที่รถยนต์แบรนด์ IM Motor มีให้นะครับและอย่างที่บอกเวลาทำไมอยู่ในประเทศไทยจึงมีคำว่า MG มาพ่วงก่อนหน้าคำว่า IM ก็เพราะว่ามันเป็นความง่ายความสะดวกในการที่จะเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยเขาก็เลยนำรถยนต์ IM Motor ตัวเนี้ยซึ่งอยู่ในกลุ่ม SAC Motor เช่นเดียวกันเข้ามาจำหน่ายขายในประเทศไทยแล้วก็เลยทำให้พวกเราได้ใช้รถคันนี้ได้เร็วขึ้นตั้งแต่ IM6 และข้อดีอีกอย่างที่หลายๆคนชื่นชอบจากฝั่งของ MG คือการมาพร้อมการรับประกันแบบ Lifetime ให้พวกเราได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบมอเตอร์แบตเตอรี่และก็ชุดควบคุมนะครับอันนี้ก็เขามีให้ยังไงคุณก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเซลล์ที่ดูแลได้ถ้าหากว่าคุณสนใจรถยนต์คันนี้นะครับก็ให้ไปลองขับดูครับว่าคุณจะชื่นชอบไหมหลายๆคนเห็นเรื่องของดีไซน์แล้วอาจจะไม่ชอบบางคนเห็นอาจจะแบบอุ้ยถูกใจเลยนะฮะก็แล้วแต่ว่าเราชื่นชอบกันแบบไหนเพราะว่าเรื่องของดีไซน์มันเป็นปัจเจกมากๆเลยว่าแบบอุ้ยคันนี้เราว่าสวยบางคนอุ้ยคันนี้ไม่สวยดูแบบมนยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนดูเห็นแล้วโอ้โหมันดูทรงสปอร์ตดูอะไรอย่างเงี้ยก็เส้นสายแล้วแต่คนจะพิจารณาแต่อยากให้คุณไปลองขับดูครับว่าประสบการณ์ที่คุณจะได้นั้นเป็นอย่างไร
ลองขึ้นมานั่งแล้วก็ลองขับสัมผัสดูทัชแอนด์ฟีลดูว่าเป็นยังไงป๊อปโปโซฟาเป็นยังไงดีไหมชอบไหมบางคนอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้ยดูลายไม่ค่อยเท่เลยไม่ไดมอนด์คัทเลยเป็นเบาะขนมปังแถวซะงั้นอะไรประมาณนี้บางคนอาจจะแบบนั้นนะแต่ว่าพอมานั่งเสร็จปุ๊บมันอาจจะนุ่มนะแล้วเบาะเขาเองก็จะมีทั้งเนี่ยเรื่องของเบาะเย็นนะฮะเบาะลมมาให้มีเบาะอุ่นมาให้ก็เลือกเอานะฮะแล้วก็มีหลากหลายโหมดมี Memory Seat มีให้หลากหลายอย่างเทคโนโลยีของคันนี้ค่อนข้างเยอะในตัวรถก็รองรับภาษาไทยผมจำได้ว่าตอนที่ผมรีวิว IM6 ตอนนั้นยังมีแค่เฉพาะภาษาอังกฤษตอนนี้เขาก็อัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนี่ตอนนี้เราขับมานะ123กิโลเมตรเห็นไหมว่าอัตราการบริโภคพลังงานของเราอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรซึ่งถือว่าก็โอเคนะสำหรับตัวรถคันนี้นะครับส่วนเรื่องของราคา 1.5 กว่าตัวเลขอยู่ประมาณนี้แล้วก็ช่วงตอนมอเตอร์โชว์เป็น 1.4 มั้งที่เขาลดลงเนี้ยยังไงก็คุณไปตามตรงนั้นดูมีสีให้เลือกหลากหลายสีครับมีสีดำแล้วก็สีเทานะฮะอันนี้คือสีเทาที่พวกเราขับมันจะออกเป็นสีเทาดำมีสีเบจสีแดงแล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับก็ไปเลือกเอาว่าคุณชื่นชอบสีไหนสไตล์ไหนแต่คันนี้ไม่มีสีขาวแต่ได้ยินมาว่าสีเทาดำเนี่ยจองค่อนข้างที่จะเยอะมากนะแต่สีแดงก็ออกแนวทรงสปอร์ตสีดำก็เท่ไม่น้อยเช่นเดียวกันดิสเบรกก็ให้มานะฮะล้อเขาจะเป็นล้อสีดำข้างนอกแล้วก็ตัดกับการขัดแบบไดมอนด์คัทที่เป็นแบบสีออกเงินมารวมกับเบรกข้างในที่เล่นเป็นสีอีกอันหนึ่งด้วยนะซึ่งทำให้ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ไปเลือกดูว่าคุณชื่นชอบแบบไหนแล้วก็ไปจองซะเผื่อว่าคุณอยากได้ส่วนคิวก็ค่อนข้างที่จะฮอตบอกก่อนสำหรับรถคันนี้ค่อนข้างที่จะฮอตตอนนี้น่าจะรอคิวสักราวๆนู่นแหละเดือน6เดือน5เดือน6พฤษภาคมมิถุนายนราวๆนั้นนะคุณลองถามกับตัวแทนฝ่ายขายแล้วกันเนาะว่าถ้าหากว่าคุณอยากได้คันนี้จริงๆแล้วเป็นอย่างไรนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วหรือกำลังวางแผนจะซื้อหรือจองไปแล้วนะฮะอย่าลืมครับฝากม่านของเราไปด้วยนะครับกับม่านลักเซล่าสำหรับตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะมีทั้งสีดำแล้วก็สีเทาให้เราได้เลือกส่วนที่คุณเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสีดำนะครับที่เราติดตั้งมาให้ก็จะเป็นผ้าซูเอตหรือว่าหนังกลับนะครับคุณภาพดีสัมผัสเนียนนุ่มนะฮะมีชั้นของซิลิโคนที่เราจะติดกับกระจกไม่ให้มันหย่อนมันย้อยลงมาไม่ให้เสียเฮดรูมแล้วก็เพิ่มการเก็บเสียงในห้องด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่เป็นผ้านะมันก็จะซับเสียงด้วยนะครับในราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่เพจ Luxella นะครับ LUXESLA นะครับสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะโอเควันนี้ก็ถือว่าได้ลองทดสอบขับให้ทุกคนได้ชมกันและมาบอกเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังนะครับยังไงก็พูดคุยกันได้แล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าเผื่อมีคำถามตรงจุดไหนต้องบอกก่อนอย่างที่บอกแหละว่าเราได้รถมาสักประมาณแค่ครึ่งวันเองนะก็ไม่ได้มีเวลาอยู่กับเขามากมายสักเท่าไหร่แต่ด้วยความคุ้นเคยอาจจะเพราะผมเคยรีวิว IM6 แล้วนะครับก็จะหลายๆอันถ้าสมมุติว่ามันขาดตัวบกพร่องที่ไม่ได้พูดในคลิปนี้คุณสามารถตามไปดูใน IM6 ได้นะพวกระบบ Intelligence ต่างๆพวก Infotainment การสัมผัสหน้าจออะไรประมาณนี้ก็สามารถไปดูได้นะมีกล้องอะไรเยอะแยะมากมายเลยสำหรับรถยนต์คันนี้น่าจะถูกใจกับใครหลายๆคนผมว่าถ้าได้ลองคันนี้คุณจะเปลี่ยนมุมมองกับแบรนด์ MG ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากตัว MG4 มาเปลี่ยนมุมมองของรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ MG แล้วก็ของฝั่ง IM ตัวเนี้ยก็จะยกระดับอีกระดับหนึ่งนะฮะที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเกรดพรีเมียมในเครือของทาง MG นะฮะคุณน่าจะเห็นอะไรสักอย่างจากรถคันนี้ถ้าหากว่าคุณได้ลองขับไม่ต้องเชื่อผมลองไปสัมผัสดูแล้วค่อยมาพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมบอกนั้นถูกต้องแม่นยำหรือเปล่านะครับหรือถ้าหากว่าคุณอยากได้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมไปดูในคลับครับไปดูว่าเจ้าของเขาคิดยังไงเจ้าของเขาซื้อไปแล้วเป็นยังไงมันมีความเห็นที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายก็ตามไปดูในตรงนั้นได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ถ้าหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราแล้วก็กดติดตามที่ช่อง iMod Official ของพวกเรากับเพจ iMod Drive พวกเราด้วยนะครับผมต้อม iMod ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ